25 นักเดินเรือสมัยโบราณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JBS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึง25นักเดินเรือโบราณนะครับ20คนแรกจะพูดถึงคนที่มีชื่อเสียงมากหน่อยส่วน5คนสุดท้ายจะพูดถึงบุคคลที่แบบก่อนคริสตกาลเลยนะครับแบบเป็นพันปีเลยเนาะคนแรกเลยครับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเกิดปี1451ครับก็ประมาณ573ปีที่แล้วค้นพบทวีปอเมริกาในปี1492ครับก็คืออยู่ในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาครับข้อ2เฟอร์ดินานด์มาเจลลันครับปีเกิด1480ครับ544ปีที่แล้วเป็นผู้นำการเดินทางรอบโลกครั้งแรกครับยุคเดียวกันข้อ3บาร์โทโลมิวดิแอส1450ครับ574ปีที่แล้วเป็นผู้ค้นพบเส้นทางไปทางใต้สุดของแอฟริกาครับ4วาสโกดากามาครับเกิด1460 564ปีที่แล้วครับเดินทางจากยุโรปไปถึงอินเดียโดยทางทะเลครับ5ครับจอห์นคาร์บอต1450ครับปีเกิด574ปีที่แล้วค้นพบทวีปอเมริกาเหนือครับ6เจมส์คุกครับเกิดปี1728ครับ296ปีที่แล้วสำรวจและทำแผนที่มหาสมุทรแปซิฟิกครับยุควิทยาศาสตร์และเหตุผลครับ7เฮนรี่ฮัดสันครับปีเกิด1565ครับ459ปีที่แล้วค้นพบแม่น้ำและอ่าวปัจจุบันเรียกว่าฮัดสันครับคนที่8ครับอเมริโกเวสปูชีครับ570ปีที่แล้วครับพิสูจน์ว่าทวีปอเมริกาเป็นทวีปใหม่ก็คือคนนี้แหละครับที่ได้ชื่อว่าเป็นอเมริกาก็เป็นเพราะอเมริโกนี่แหละ9ครับเซอร์ฟรานซิสเดรกปีเกิด1540ครับ484ปีที่แล้วเดินทางรอบโลกสำเร็จเป็นคนที่2ครับคนนี้เซอร์ฟรานซิสเดรกเนาะคนที่10เปโดรอัสวาเลสกาบราออกเสียงผิดขออภัยนะครับปีเกิด1467 557ปีที่แล้วค้นพบบราซิลครับคนนี้11ครับวิลเลมบาเลนปี1550ครับ474ปีที่แล้วสำรวจแถบอาร์กติกครับคนที่12แอบูอับดุลลาอิบบัตูดาปีเกิด1304ครับก็คือประมาณ720ปีที่แล้วเลยผลงานคือการเดินทางไกลทั่วทั้งโลกอิสลามครับอยู่ในยุคกลางเนาะคนนี้เซ็งเหอครับก็คือปีเกิด1371ครับ653ปีที่แล้วการเดินทางทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ของจีนครับอยู่ในราชวงศ์หมิง14มาโคโปโลครับท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเนาะสามารถไปชมได้ใน Netflix นะมีอยู่นะคนปีเกิด1254ครับ770ปีที่แล้วการเดินทางสำรวจเอเชียและการบันทึกความรู้เกี่ยวกับจีนครับ15อีลิกเดอะเรดครับปีเกิด950เลยก็คือ1,074ปีที่แล้วครับค้นพบกรีนแลนด์ครับอันนี้คือยุคไวกิ้งนะคนที่16เลฟอีลิกสันประมาณ1,054ปีที่แล้วค้นพบแผ่นดินในอเมริกาเหนือที่ปัจจุบันคือแคนาดาครับยุคไวกิ้งเหมือนกันข้อ17เฮอร์นันคอร์เตสครับ1485ครับ539ปีที่แล้วพิชิตอาณาจักรแอสเท็กได้ครับอันนี้18ฟรานซิสปิซาโรปีเกิด1478ครับ546ปีที่แล้วพิชิตอาณาจักรอินคาครับคนที่19หลุยวาเอสเดโตเลส1565ครับ459ปีที่แล้วค้นพบช่องแคบโตเลสครับระหว่างออสเตรเลียกับนิวกินีคนที่20ครับอาเบลทัสมันครับปีเกิด1603 422ปีที่แล้วผลงานนะครับค้นพบทัสมาเนียและนิวซีแลนด์ครับคนที่21กันเลยครับฮันโนนักเดินเรือชาวคอร์เทจครับปีเกิด500ปีก่อนคริสตกาลนะครับหรือประมาณ 2,524 ปีที่แล้วผลงานเดินเรือสำรวจชายฝั่งตะวันตกของแอฟริกาบันทึกการเดินเรือสู่ดินแดนแอฟริกาอะไรแบบนี้ครับอยู่ในยุคโบราณเลยพีทียัสแห่งมาเลเซียครับ350 BC เนี่ย 2,374 ปีที่แล้วผลงานนะครับสำรวจนอร์เวย์และหมู่เกาะอังกฤษบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับขั้วโลกเหนือแล้วก็ปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรแบบนี้ครับคนที่23ครับเนอาคุส360ปีก่อนคริสตกาล 2,384 ปีที่แล้วนำกองเรือของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชจากแม่น้ำสินธุสู่เปอร์เซียครับยุคกรีกโบราณคนที่24ฮิวมิโกนักเดินเรือชาวคอร์เทสเหมือนกันครับ 2,624 ปีที่แล้วหรือ600 BC เนาะผลงานสำรวจทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและชายฝั่งตะวันตกของยุโรปครับ25ครับเออริเทียสประมาณ 2,174 ปีที่แล้วหรือ150 BC ผลงานนะครับไม่รู้เรียกผลงานไหมแต่ว่าชื่นชมในความพยายามนะครับพยายามเดินเรือจากอียิปต์ไปยังอินเดียโดยใช้เส้นทางรอบแอฟริกาครับส่วนบางคนอาจจะงงนะว่าเอ้ยเดี๋ยวนะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสหรืออะไรถ้าเขาพบอเมริกาหรืออะไรหรือเปล่าทำไมชื่อไม่ได้เป็นคริสโตเฟอร์อเมริกาอะไรคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับเป็นผู้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็ค้นพบหมู่เกาะแถบแคริบเบียนในปี1492ซึ่งเป็นการเปิดทางให้ยุโรปรู้จักกับทวีปอเมริกาแต่เขาเชื่อว่าดินแดนที่เขาค้นพบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียในขณะที่อเมริโกเวสปูชีเนี่ยนักเดินเรือและนักสำรวจต่อมาได้พิสูจน์ว่าดินแดนที่โคลัมบัสค้นพบในทวีปใหม่นั้นน่ะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเอเชียแต่อย่างใดอย่างที่โคลัมบัสคิดไม่ใช่ทำให้ทวีปนี้ถูกตั้งชื่อตามชื่อของอเมริกาครับ
ให้เกียรติของยศเวสปูชีเนาะก็คืออเมริโกเวสปูชีนี่แหละก่อนจะจบคลิปนะครับจะมาพูดถึงตำนานการเดินเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสว่าเจออะไรบ้างแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดแค่ไหนนะครับเผื่อใครยังไม่เคยฟังเนาะในบันทึกการเดินเรือของโคลัมบัสเนี่ยขณะเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในปี 1492 เพื่อค้นพบเส้นทางสู่เอเชียเขาและลูกเรือรายงานว่าได้พบปรากฏการณ์ลึกลับกลางทะเลที่ไม่สามารถอธิบายได้ในตอนนั้นนะครับหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็คือการพบเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้ายามค่ำคืนครับในวันที่ 11 ตุลา 1492 ก่อนที่เขาจะค้นพบหมู่เกาะแคริบเบียนโคลัมบัสและลูกเรือเนี่ยรายงานว่าแสงที่เคลื่อนไหวขึ้นลงมันคืออะไรบนเส้นขอบฟ้าบันทึกระบุว่าแสงนี้มีลักษณะคล้ายกับเปลวไฟแต่ไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าเป็นอะไรบางคนในยุคนั้นเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากพระเจ้าขณะที่คนอื่นๆอาจจะคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือตำนานของสิ่งมีชีวิตลึกลับอะไรก็ได้เนาะในยุคปัจจุบันบางคนตีความว่าUFO แน่นอนหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเช่นแสงเหนือหรือไฟฟ้าสถิตในบรรยากาศแต่ยุคนั้นเหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นลางบอกเหตุซึ่งทำให้การพูดถึงเรื่องเนี้ยก็เป็นตำนานเรื่อยๆเนาะแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับทะเลท้องฟ้าก็ยังพูดถึงต่อมาเรื่อยๆแม้ว่าจะไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัดนะครับเพราะน้อยคนมากที่เกิดทันในยุคนั้นแต่เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นตำนานลึกลับของการเดินทางของโคลัมบัสที่ยังคงถูกพูดถึงในปัจจุบันเนาะอีกตำนานหนึ่งครับของพีทิยัสแห่งมาเลเซียครับจากกลุ่มนักเดินเรือโบราณ5 คน5สุดท้ายที่ผมเพิ่งพูดไปเนาะพีทิยัสเป็นนักเดินเรือชาวกรีกในช่วงประมาณ350 ปีก่อนคริสตกาลนะครับซึ่งมีการบันทึกว่าเขาเดินเรือไปสำรวจทางตอนเหนือของยุโรปของหมู่เกาะอังกฤษอยู่ที่ทางเหนือครับสุดและก็ห่างไกลมากข้อสันนิษฐานของนักวิชาการคือดินแดนนี้อาจหมายถึงนอร์เวย์หรือเปล่าไอซ์แลนด์หรือกรีนแลนด์หรือเปล่าในการบันทึกเดินทางของพีทิยัสนะครับอธิบายว่าสิ่งนี้ดินแดนนี้เป็นดินแดนที่ใกล้กับขั้วโลกเหนือและในฤดูหนาวที่นั่นนะครับแล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยจะไม่ตกดินในช่วงฤดูร้อนด้วยและในฤดูหนาวดวงอาทิตย์แทบจะไม่ปรากฏเลยสิ่งนี้ทำให้ชาวกรีกและชาวโรมันได้ยินเรื่องราวในยุคนั้นรู้สึกว่าตกใจไม่สามารถเข้าใจได้มันคืออะไรกันแน่นอกจากนี้พีทิยัสยังได้บันทึกปรากฏการณ์ธรรมชาติลึกลับเช่นพื้นที่ที่มีสภาพน้ำแข็งตัวคล้ายโคลนซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเขากำลังอธิบายถึงปรากฏการณ์ของน้ำแข็งในแถบอาร์กติกหรือเปล่าดินแดนนี้กลายเป็นตำนานที่มีชื่อเสียงในยุโรปโบราณครับถูกกล่าวว่าเป็นสถานที่ลึกลับแล้วก็ห่างไกลสุดขอบโลกเรื่องราวของพีทิยัสยังคงถูกพูดถึงในฐานะนักเดินเรือยุคโบราณที่ค้นพบดินแดนลึกลับที่ยากจะเข้าถึงแล้วก็ตำนานก่อนเนี้ยยังคงเป็นที่น่าสนใจของนักประวัติศาสตร์แล้วก็นักสำรวจยุคปัจจุบันครับถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เนาะติชมได้ทุกอย่างเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ